นะครับสวัสดีครับมีตีเล็ดไฟมีข้างหนึ่งบรรยากาศอยู่เกาะคนครับเจอคนไทยเหมือนกันน้องได้เตะมาของเจ้าของโอ้ยดูเตะครับตีไปเรื่อยๆเหยื่อเป็นเหยื่อตัวเห็ดยาวลงมาอันนี้เลยไฟฟิชชิ่งโอ้ใส่กันแล้วใส่กันแล้วออกแล้วหายหัวละครับโอ้อย่าเผลอนกกันมาลุ้นกันครับลุ้นกันยาวๆครับมาหนึ่งทางแล้วลุ้นครับลุ้นใหญ่ขึ้นหน่อยอีกสักบาทหนึ่งกันลุ้นก็ให้ลุ้นอยู่ในน้ำไปเลยโอ้ขอใส่วะใหญ่ครับใหญ่กันบอกว่าข้างโตเด้อถือว่านักไปเลยคุณโลขึ้นครับ42 โลขึ้นมาเบิ่งครับตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยวะโอ้แห้งหลายเถอะเดี๋ยวเด้อโอ้ยอย่าไปอ้อมโอ้ยสู้อย่าลุ้นอยู่แล้วนะพี่ใหญ่ได้2 โลอยู่แบบมาขอขามตัวครับลุ้นครับเป็นงอลงห้องเลยยาสอกหัวอยู่เด้อนี่โอ้โมเมนต์หน่อยๆตัวนี้ยาวโดดเลยขนาดในน้ำเพราะแห้งหลายโอ้ยผมเลยแห้งง่ายเลยสิโคนะครับโอ้โหคนกับใหญ่พอคนโอ้ปวดแขนละปวดแล้วมาดูมาโอ้ใหญ่เลยบ่ย่อมอีกย่อมเถอะน้ำเคยอยู่โอ้น่าลูกโอ้ก็เป่าปากเต็มๆเลยครับโรงงาน2 เทียอยู่นาดีมาอุ้ย
ต้นอาญาเลยมันเป็นบัดแล้วนะครับดุนเต้นต่อไปใช่ละอย่าไปยุ่งกับหลังผมเด้อปอดอกกันปอแล้วสิไปคุนละเอารุ่นครับรุ่นเอาละครับถ่ายเนาะให้เค้งไว้ครับให้เค้งไว้ดึงเข้ามาให้มันเค้งเลยอย่าไปมันย่านเดี๋ยวนั่นละมันไล่ไปคอยปล่อยมันไปหรอกเขาไปดึงกลับมาบ่อย่าไปเล่นสู่มือบ่ได้หรอกครับแต่มือกับสิใหญ่เนี่ยจังน้อยแต่ว่ากับสิมันกันเล่นร้อนมีสีหลุดแดนถามว่าไก่คืออนอนหลับบนนอนกลับไปบ้านว่าพูดเดียวนะหลายผมโลกลัวคุณโลอยู่มากกว่ามันหนักอยู่เลยครับดีเดย์เนี่ยตัดหน้าถือไว้หน้าเบนซ์มาหาเจ้าของบ้านว่ายังว่าท่านมีอะไรตอนไหนเด้นะหน้าถือไว้เค้งไว้เดือดร้อยครับยอดแล้วผมจะฟ้องต่อดีไหมครับเอาไปเบียดลงไปดูไปครับรุ่นครับผมตาบวกเขาเลยลายสมองเพื่อจะได้ดึงครับทางดีดีเด้อดีเด้อ
ไปสุดเสียบ่โอ้ตกใส่นอสุด เล็กเลยมันลากกันได้ โอ้ ไป เดี๋ยวครับหาตุ่นก่อนอุ้ยหลุดซ้ำแม่นอหย่างวะตัวแรกเลยนี่หลุดใหญ่เลยว่ะครับผ้าเรียนโดดหน้าเลยตาจะเกี่ยวคักเลยปึ๊บปะทำไมเนี่ยอย่าฝ่าเสามาขัดรูดครับตัวนี้แก่มือได้บ่ โอ้งามตัวนี้โอ้งามกันเลยโอ้มาท่าเรียนขัดกันดูสนอหาประตูเจอลูกเลยโอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้ไม่ใช่น้อยไม่น่าป้าเพิ่นป้าโตเพิ่นว่าเป็นฟองขึ้นกระสร้างเดี๋ยวเขาว่าป้าโต โอ้ พี่จ้างมากหลายเขาเป็นพี่หมดไว้แล้วเขาอยู่หุ่นแล้ว น่าลูกนะโอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้โอ้โห แล้ว ครับเอาเถอะครับลุ้นแล้วก็ยังมากวาผีอยู่สุดยอดครับมันเดี๋ยวอย่ามาเหยียบเบ็ดเด้อไปขาดก่อนเด้อไปเหยียบขาดผักก็บ่เป็นตะผักดอกคือที่ไปสิตีแสกกลางดอกเสียไปวะเอาไม่เจ็บบ่ดึงบ่โอ้ยเดี๋ยวของไปบ่ถึงหมดละแสกกลางละลุ้นใครอยู่ลุ้นกันต่อไปถึงบ้านนะนี่แหละนี่กันไดซ้ำครับใหญ่คือต่อครับสดๆครับผมทางคุณป้าหน่อย
เดี๋ยวสิมาแหล่ตากแห้งเมดครับแล้วบ่เนี่ยอาจสิเฮ็ดไอ้ร้านน้ำพริกครับจักโตนี่ครับถือว่าโอเคอยู่มื้อนี้ว่าได้บ่หลายเท่าใดตัวใหญ่บ่คือมื้อนั้นแล้วก็ได้อยู่ครับทางคนก็บ่ได้เดี๋ยวแต่หมันเดินมาครัว